รุณสวัสดิ์ครับเอ็ดเวิร์ดวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันครับวันนี้เราไม่ได้ไปนั่งรถไฟกันนะครับเอ็ดเวิร์ดจะเอาอะไรครับจะกินนมเหรอครับหนูดาวดาวว้าว Yes, good kick. Hehehe